Okay. Yeah. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องมะนาวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆของน้องมะนาวค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย